สาบทุ่งกุลาอยู่ที่ชุมพลบุรีนะทะเลสาบเนี่ยลงไปดูนะทะเลสาบทุ่งกุลานี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของทุ่งกุลาครับของคนสุรินทร์ครับทุ่งกุลาทะเลสาบทุ่งกุลาเป็นน้ำจืดทะเลสาบครับทะเลสาบน้ำจืดเนี่ยเป็นแพขายอาหารครับให้นักท่องเที่ยวมารับประทานอาหารมีมากเลยครับเป็นร้อยแพเลยครับด้านหลังก็จะมีที่จอดรถด้วยนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำกันกินข้าวอาหารในตัวครับนี่ครับบรรยากาศนะเป็นร้านอาหารยาวมากเป็นร้อยแพนะครับเป็นน้ำจืดอ่างน้ำจืดครับแต่ชาวบ้านเรียกว่าทะเลสาบน้ำจืดก็เด็กวัยรุ่นจะมาเล่นน้ำกันนะเด็กวัยรุ่นมีที่จอดรถแล้วก็จะมีพนักงานบริการครับที่จอดรถแล้วก็จะพามาแพของตัวเองนะครับขายอาหารขายกับข้าวครับยาวเหยียดครับเป็นร้อยแพนะครับแค่นี้กันครับหน้ามาครับสำหรับอากาศร้อนๆหน้ามาครับ